ครับเวลาต่อไปเราจะได้ฟังคำบรรยายธรรมนะครับโดยอาจารย์ชำนาญนะครับชาญตะกัวนะครับที่สอบถึงสี่กังเต๋ากับสี่กังกิมจะเชียร์เราชำนาญตวงเต๋าตอนนั่งตึงต่างเอกสิ่งอย่างยืดเลยเมียงหลีเชียร์ครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสนำพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเรากันอีกเช้าหนึ่งนะครับคิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ก็จะเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราแล้วก็เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะนำพระคัมภีร์ตอนนี้ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราและก็ให้เรามีความเชื่อในพระองค์อย่างเข้มแข็งทีเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยที่วันนี้ต้องเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาเพราะว่าพิมพ์คำเทศนาไว้แล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้ปรากฏว่าพอเอามาดูแล้วมันดูไม่เห็นแล้วสายตารับไม่ได้แล้วครับฟอนต์18แล้วก็ยังไม่ไหวนะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็มีปัญหาทางด้านสายตาเล็กน้อยก็ไปหาหมออยู่หมอก็บอกกับผมว่าตาด้านขวาตาด้านซ้ายนะครับก็น่าจะเป็นต้อนะครับแล้วก็กำลังให้ยาหยอดตาอยู่แล้วก็ต้องไปดูอีกเดือนหน้าแล้วก็ส่องกล้องอีกทีหนึ่งว่าพร้อมที่จะผ่าหรือว่าต้องไว้อีกแค่ไหนก็ลำบากพอสมควรใส่แว่นแล้วก็ยังมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเราก็อายุเริ่มมากขึ้นแก่ขึ้นนะครับสุขภาพร่างกายก็เป็นไปอย่างที่ธรรมชาติกำหนดนะเราก็ทำให้เราคิดถึงบุคคลหนึ่งนะครับอาจารย์เปาโลก็เหมือนกันใช่ไหมครับบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในตาสมัยนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับเวลาผมมองไปไกลๆผมก็จะมองเห็นแต่ว่าถ้ามองในตัวหนังสือบางอย่างถ้าผมหลับตาข้างขวาแล้วเอาข้างซ้ายมองอย่างเดียวถ้ามีเลข1เลข0เลข1ผมมองไปเลข0จะหายไปมองไม่เห็นก็จะมี1แล้วก็ว่างแล้วก็1อันนี้เป็นปัญหาของเรายังไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเรานะครับพระคัมภีร์ของเราในเช้าวันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็ฟังกันมาบ่อยแล้วเป็นการอัศจรรย์ของพระเยซูที่พระองค์ได้ทรงกระทำเมื่อเรามองเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้พระเจ้าทรงทำได้ในมุมมองของเรานะครับถ้าเรามองว่าพระเยซูคิดว่าตรงนั้นเป็นการอัศจรรย์หรือเปล่าผมก็คงจะตอบว่าไม่เพราะว่าพระองค์มีอำนาจมีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงทำได้อยู่แล้วแต่สำหรับมนุษย์เรามองว่านั่นคือการอัศจรรย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์เราไม่สามารถที่จะไปห้ามลมในทะเลห้ามพายุให้มันเกิดขึ้นได้มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรานะครับในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้เรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระคัมภีร์มาระโกบทที่4ได้กล่าวไว้แต่จริงๆแล้วมีพระคัมภีร์3เล่มด้วยกันที่กล่าวไว้ถ้าเรามีโอกาสเราจะไปเปิดดูด้วยกันนะครับในมาระโกบทที่4ที่เราอ่านไปนะครับข้อ35ถึงข้อ41ก็ถึงพูดถึงเรื่องการห้ามพายุและบันทึกไว้อยู่ในมัทธิวบทที่8ข้อ23ถึงข้อ27ก็พูดเช่นเดียวกันและถูกบันทึกไว้ในลูกาบทที่8ข้อที่22ถึงข้อที่25ก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่ามีข้อปลีกย่อยบางอย่างอยู่ในนั้นถ้าเราจะศึกษานะครับให้เราอ่านทั้ง3เล่มเลยเราจะเห็นว่ามีข้อแตกต่างข้อปลีกย่อยอยู่แต่ประเด็นสำคัญประเด็นใหญ่ก็คือพระเยซูทรงทำการอัศจรรย์คือทรงห้ามพายุนะครับเราดูนะครับถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้างก็คือพระเยซูต้องการที่จะข้ามทะเล
จากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและขณะที่กำลังข้ามทะเลอยู่นั้นพระเยซูทรงบรรทมทรงนอนหลับนะครับแล้วก็ให้สาวกของพระองค์เป็นคนพายเรือไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเกิดพายุใหญ่ขึ้นมาเราไม่รู้ว่าพายุใหญ่ในท้องทะเลมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่10 ปีที่ผ่านมาที่เราดูเกิดสึนามิที่อยู่ทางภาคใต้ของเราได้เห็นว่ามันใหญ่โตมากแล้วก็อันตรายมากทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหตุการณ์นั้นก็เกิดว่าสาวกของพระเยซูนั้นก็พยายามที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้สามารถนำเรือไปถึงฝั่งได้การแก้ปัญหาก็คืออะไรถ้ามีน้ำเข้ามาเราก็วิทน้ำพี่น้องเคยพายเรือไหมครับไม่ว่าจะเป็นพายเรือเล็กพายเรือใหญ่ถ้าเรือมันปกติดีก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดเราพายเรือไปกลางแม่น้ำแล้วก็ในเรือเราเกิดมีรูรั่วบางรูแล้วก็มันก็รั่วขึ้นมาเรื่อยๆเราจะทำยังไงเราพยายามพายไปให้ถึงไหมผมเชื่อว่าเราก็ต้องพยายามตักน้ำวิทน้ำออกนะครับหลายคนคงเคยเจอประสบการณ์อย่างนั้นอันนั้นเป็นเพียงแค่ในชีวิตของเราที่เราเคยเกิดขึ้นนะครับเขาพยายามอย่างมากปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จพอพายุแรงอย่างมากเขาทำแล้วไม่สำเร็จสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขาก็คือความกลัวตายนะครับเราเคยไหมครับว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่อันตรายแล้วก็เราอยู่ตรงนั้นด้วยเราจะทำอย่างไรเรามีความกลัวไหมกลัวว่าเราจะต้องตายจากโลกนี้ไปหรือเปล่านะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกลัวแล้วก็ต้องขอผู้ช่วยก็คือขอพระอาจารย์พระเยซูมาช่วยหน่อยพระเยซูก็ได้ทรงทำการอัศจรรย์ในตอนนี้เกิดขึ้นและพระเยซูก็กล่าวตำหนิสาวกของพระองค์อยู่ข้อหนึ่งนะครับบอกว่าทำไมจึงเกิดความกลัวทำไมไม่มีความเชื่อไม่มีความไว้วางใจในพระเยซูอันนี้เป็นบริบทที่เกิดขึ้นนะครับมีสุภาษิตบทหนึ่งนะครับได้กล่าวว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมายถึงอะไรหมายถึงการบอกเล่าบอกต่อจากคนอื่นๆที่บอกต่อกันมาก็ไม่เท่ากับว่าเราได้เห็นด้วยตาของเราใช่ไหมครับคือเกิดขึ้นกับตัวเราเองเราอย่าเพิ่งไปเชื่อสิ่งที่ผู้คนบอกต่อๆกันมาว่าจริงหรือไม่เราต้องไปสัมผัสก่อน10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าอะไรครับไม่เท่ามือคลำแล้ว10 มือคลำล่ะ ไม่เท่าเอามือไปขยำดูนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับสุภาษิตได้บอกกับเราผมพูดถึงเรื่องพระเยซูทำการอัศจรรย์มาหลายครั้งแล้วหนังสือเราก็อ่านหลายครั้งแล้วเมื่อกี้เราก็อ่านแล้วเราลองมาดูสิครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไงเกิดขึ้นแล้วเราจะเห็นละเอียดขึ้นไหมผมอยากจะให้เราดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับอยู่มาวันหนึ่งพระเยซูลงเรือกับเหล่าสาวกของพระองค์และตรัสกับเขาว่าให้เราข้ามทะเลสาบไปฟากโน้นเมื่อกำลังแล่นพระองค์บรรทมหลับอาจารย์ช่วยด้วยเราจะตายกันหมดแล้วคลื่นซัดเรือจนเราจะจมอยู่แล้วช่วยพวกเราด้วย
ต้องตายแน่คราวนี้ ความเชื่อเจ้าอยู่ไหน ครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ พระเยซูข้ามฝั่งไปแล้วก็เกิดพายุใหญ่ พระเยซูได้ทรงทำการอัศจรรย์โดยการห้ามพายุแล้วก็ห้ามทะเลให้ทะเลสงบนะครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าสาวกของพระเยซูอยู่ในเรือกี่คนต้องลองไปดูอีกทีนะ เราก็เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมครับในสมัยก่อนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้สร้างเนี่ยเรือจะใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าพายุในทะเลมันก็มากมายแล้วก็ใหญ่โตกว่านี้อีกแต่ว่ามนุษย์ก็สร้างเรือให้ใหญ่โตแต่ว่าในความใหญ่โตของเรือบางทีก็ไม่สามารถที่จะสู้กับธรรมชาติได้มีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งให้เราดูและให้เราสังเกตดูนะครับว่าเรือเหล่านั้นเป็นยังไงมันเป็นเรือเดินมหาสมุทรนะครับว่าใหญ่แค่ไหนนี่เป็นเรือลำหนึ่งที่กำลังเดินทางผ่านทางขั้วโลกเหนือครับมีสัญญาณเตือนว่าอันตรายแล้วนี่เป็นเรือขนสินค้านะครับคือคลื่นสูงประมาณ10 เมตรเป็นเรือที่ใหญ่ประมาณ2 สนามฟุตบอลนะครับดูว่าคลื่นมันแรงแค่ไหน
เรามาดูเรือคอนเทนเนอร์บ้างนะครับอันนี้เป็นคอนเทนเนอร์ที่เดินทางระหว่างประเทศขณะที่เจอพายุก็จะไม่ให้ลูกเรือทุกคนออกมาข้างนอกต้องอยู่ในเรือเท่านั้นนี่เป็นเรือที่ขนคอนเทนเนอร์ที่เป็นเรือดิปเปอร์ก็คือสินค้าที่เป็นตู้เย็นถ้าเจอพายุเข้ามาก็ต้องระมัดระวังอย่างมากบางครั้งน้ำทะเลสามารถที่จะพัดตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงไปในทะเลได้ก็คงไม่มีใครตามเก็บนะครับเรื่องความปลอดภัยสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ในประเทศไทยเราก็เลยต้องมีหน่วยงานที่ดูแลตู้คอนเทนเนอร์ว่าเมื่อใส่ของแล้วต้องไม่มีรอยผุไม่มีรอยเป็นรูไม่มีอะไรต้องปิดสนิทไม่งั้นถ้าเจอแบบนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ตู้คอนเทนเนอร์นี้ถ้าในสภาวะปกติกัปตันก็จะให้ลูกเรือไปขันน็อตให้แน่นตลอดเวลาอันนี้ขณะที่เจอเฮอริเคนลูกหนึ่งสภาพเรือจะเป็นอย่างนี้ขนาดแข็งแรงยังเอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าธรรมชาติหลายอย่างรุนแรงมากแล้วตอนนี้ก็เริ่มรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับเราเห็นว่าเมื่อพระเยซูทรงห้ามพายุแล้วก็ได้บอกกับสาวกของพระองค์ว่าทำไมเจ้ามีความเชื่อน้อยเหลือเกินนะครับเรื่องราวตอนนี้ผมอยากจะนำข้อคิดบางอย่างมาให้เราได้ศึกษากันด้วยกัน3ประการด้วยกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับความพยายามของมนุษย์เราแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความกลัวและก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเมื่อสาวกของพระเยซูอยู่ในเรือมีพายุรุนแรงทุกคนก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับเพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่งให้ได้ไม่ว่าน้ำจะเข้ามาก็ต้องช่วยกันวิทย์สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จนะครับชีวิตของเราหลายๆครั้งเราก็ต้องมีการพึ่งตนเองด้วยไม่ใช่งอมืองอขาไม่ทำอะไรเลยนะครับเราก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยเราก็ต้องพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นในชีวิตของเราหวังว่าเราอยากจะมีเงินมีทองมากๆเราก็ต้องพยายามทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็สามารถที่จะมีทรัพย์สินเงินทองในชีวิตของเราได้นะครับมันก็จะค่อยๆงอกเงยขึ้นมาเราไม่ต้องไปหวังลมๆแรงๆนะครับเราต้องทำเราต้องพยายามและพระเจ้าก็ให้ชีวิตของเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เพื่อที่จะทำงานต่างๆนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนนะครับที่อยากจะรวยทางลัดหาเงินอย่างรวดเร็วโดยการเข้าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเข้าไปทำในสิ่งที่ผิดก็คือไปค้ายาเสพติดเราเห็นข่าวอย่างมากมายทีเดียวค้ายาเสพติดค้ายาบ้ายาอียาเคยาไอนะครับต่อไปมันก็คงจะมีถึงยาแซดแล้วมั้งเรายังไม่รู้ว่ายามันมีถึงไหนนะครับจนเราก็เห็นเป็นข่าวอยู่เรื่อยนะครับแล้วสุดท้ายพวกเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้นะครับเมื่อทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเห็นได้นะครับเมื่อเดือนที่แล้ววันที่16มิถุนาที่ลานตู้คอนเทนเนอร์แห่งหนึ่งถ้าเราดูข่าวนะครับที่อำเภอศรีราชาชลบุรีกองปราบปรามก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ต่างๆก็
ไปนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรด้วยก็เข้าไปในลานคอนเทนเนอร์แล้วก็ไปตามจับกลุ่มผู้ต้องหาอยู่4คนด้วยกันก็คือนายหวงโกเฉียนอายุ25ปีนะครับอายุ25ปีเองนายเฉาเชียงชูอายุ84ปีตั้งแต่อายุน้อยๆอายุเยอะๆและอีกคนหนึ่งก็คือนายสุบรรณมหาชนนเรารู้จักกันไหมครับคนนี้อายุ35ปีคนนี้เป็นอดีตสสรายชื่อนะครับบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีไทยนะครับเสรีรวมไทยซึ่งมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นหัวหน้าพรรคและอีกคนหนึ่งก็คือนายจ้อยแย่แข็งอายุ55ปีพร้อมของกลางนะครับจับของกลางได้บอกว่าจับเป็นยาไอซ์นะครับยาไอซ์ 1,000 กิโลกรัมนะครับที่ชลบุรีผมทำสายเรือผมก็ตกใจนะครับมีตู้ PIL อยู่หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่นะครับกำลังบรรจุลงตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งออกได้ข่าวว่าจะส่งออกไปฟิลิปปินส์เดือนที่แล้วเราได้ข่าวว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ส่งออกจากประเทศไทยไปออสเตรเลียจับยาเสพติดได้1 ตันนะครับโอ้โหตอนนี้มันเยอะมากมายทีเดียวนะครับเพราะพวกนี้เขาอยากรวยทางรัฐนะครับเขาไม่ได้ทำเองนะครับสุดท้ายก็จับได้เขามีวิธีการทำนะครับเอายาพวกนี้ยาไอซ์เนี่ยเอาไปไว้ในกล่องรองเท้าบอกว่าที่จะส่งออกต่างประเทศ632กล่องในตู้คอนเทนเนอร์นั้นแล้วก็เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ทำการแจ้งแล้วก็จับกุมนะครับแล้วก็ถูกจับถ้าเกิดส่งไปต่างประเทศได้ 2,000 ล้านบาทนะครับเงินมากมายทีเดียวนะครับในชีวิตของเราถ้าเราอยากทำงานในตำแหน่งสูงเราก็ต้องทำไงต้องพยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนอย่างหนักเมื่อจบการศึกษาแล้วก็สามารถที่จะทำงานในตำแหน่งที่ตนเองหวังได้นะครับแล้วก็มีใครอยากทำงานตำแหน่งสูงแต่ไม่เรียนหนังสือมีไหมครับถ้าเราอยากทำงานในตำแหน่งสูงเราก็ต้องเรียนหนังสือมีความรู้แล้วก็สมัครเข้าไปแล้วก็ทำงานนะครับแต่ก็มีบางกลุ่มนะครับที่ไม่ต้องมีความรู้มากมายก็ทำงานสูงได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนปีนต้นตาลนะครับเอาน้ำตาลมาขายนะครับนั่นก็สูงนะครับแต่อันนั้นเป็นความสูงแต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งสูงนะครับถ้าเราอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเราต้องทำไงนั่งเฉยๆคงไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องมีความพยายามก็ต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเราอย่าอ้างนะครับว่าโอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกไม่มีเวลาอันนี้เป็นข้ออ้างของทุกๆคนใช่ไหมครับไม่มีเวลาทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้วถึงบ้านกินข้าวเสร็จก็เมื่อยนะครับแล้วก็อยากจะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บก็จะตามหาเรานะครับในชีวิตของเราถ้าเราอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เราจะทำยังไงเราก็ต้องเอาใจใส่ลูกหลานดูแลลูกหลานให้ดีให้ลูกเป็นเด็กดีของสังคมไม่ไปมั่วกับสิ่งเลวร้ายต่างๆไม่ไปติดยาเสพติดไม่ไปคบเพื่อนนะครับเราก็ต้องพยายามสอนเขาเพื่อให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าความพยายามของมนุษย์นั้นหลายๆอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาวกพยายามก็ยังไม่สำเร็จนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความกลัวเมื่อน้ำเข้ามาในเรือเยอะๆสาวกก็กลัวแล้วก็ต้องไปขอจากพระเยซูนะครับที่จะให้ช่วยเหลือสุดท้ายพระองค์ก็ช่วยเหลือชีวิตของเราเหมือนกันไม่ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ไม่ว่าเราจะกลัวอะไรเมื่อเกิดความกลัวเราก็ต้องขอพระองค์เป็นผู้ช่วยเหลือเราและพระเยซูพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือเราไม่ว่าเราจะกลัวอะไรกลัวด้านเศรษฐกิจกลัวด้านชีวิตเป็นอยู่เราอธิษฐานขอต่อพระองค์พระองค์จะช่วยเหลือเราได้นะครับมีการสำรวจนะครับเรื่องเกี่ยวกับความกลัวมีการออกแบบสำรวจเขาเรียกว่าแบบจากมหา
วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับชื่อ Chapman University Survey of Fears นะครับในปี 2017 ก็ได้ทำการสำรวจแล้วก็ถามคนส่วนใหญ่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวอะไรบ้างนะครับแล้วมีอะไรที่กลัวสูงสุด10อันดับนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะให้เราดูว่าถ้ามี6อันดับอยู่เนี่ยเรากลัวอะไรบ้างผมอยากจะให้ดูในรูปภาพนะครับว่าให้เรานั่งพิจารณานะครับว่าเรากลัวนะครับอะไรบ้างใน6อย่างนี้ครับเรามองเห็นไหมครับกลัวความสูงนะครับกลัวโจรขึ้นบ้านแล้วกลัวอะไรอีกกลัวพูดในที่สาธารณะกลัวที่คับแคบมองไม่ค่อยเห็นละ ครับแล้วก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานสุดท้ายก็คือกลัวมหาสมุทรกลัวน้ำนั่นเองเราลองคิดดูครับถ้าเราเลือก 1-6 เอาอันดับ1มาต้นก่อนแล้วก็2 3 4 5 6เราลองพิจารณาดูนะครับว่าเรากลัวอะไรมากที่สุดให้เวลา1 2 3เรากลัวอะไรมากที่สุดในนี้นะครับในนี้ไม่ได้บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับความตายนะเอาแค่6อย่างเนี่ยที่กลัวที่สุดเรากลัวอะไรบ้างผมจะเฉลยเลยนะครับจากการสำรวจคนส่วนใหญ่ที่กลัวอันดับ1ดูซิว่าตรงกับเราไหมกลัวความสูง มีใครตัดสินใจบ้างว่ากลัวความสูงมีถึง 28.2% กลัวความสูงเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวขามันก็จะสั่นตลอดเวลาเมื่อเราขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วก็มองลงมาขานี่ก็จะสั่นพับเลยนะครับเชื่อไหมครับว่านักปีนเขาที่เป็นคนที่ปีนเขาเก่งที่สุดเนี่ยก็ได้บอกนะครับเขาเป็นนักปีนเขาระดับโลกเลยเขาก็บอกว่าเขาก็กลัวความสูงเหมือนกันแต่เมื่อเขากลัวความสูงเขาก็พยายามที่จะท้าทายความกลัวทำให้จิตใจของเขานั้นตื่นเต้นดีนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลายครั้งเราก็กลัวความสูงนะครับแต่ว่าเป็นอันดับ1ของเราหรือเปล่าที่ออฟฟิศผมนะครับมีเป็นตึกอยู่5ชั้นผมอยู่ชั้น5นะครับแล้วก็ทุกเช้าผมไปเปิดประตูปั๊บผมก็เข้าลิฟต์ขึ้นไปชั้น5ทันทีก็สบายมีอาทิตย์ที่แล้วก็ติดประกาศป้ายอยู่ที่ลิฟต์บอกว่าลิฟต์เสีย ก็ไม่เป็นไรลิฟต์เสียผมก็เดินวันแรกนะครับหอบ 5 ชั้นนี้หอบเลยนะครับแต่ว่าพออยู่ไปสักพักหนึ่งเริ่มกลัวความสูงขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าเดินไม่ไหวแก่แล้วนะครับคนที่แก่ๆเดินลำบาก5ชั้นนี่ก็เอาเรื่องใช่ไหมครับประกาศครั้งที่2ออกมาบอกว่าลิฟต์หยุดทำการ1เดือนครึ่ง จาก1วันนะครับเป็น1เดือนครึ่งเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะทำลิฟต์ใหม่ลิฟต์เก่านั้นใช้เป็น20ปีแล้วก็ทำลิฟต์ใหม่แล้วก็การเอาลิฟต์ออกมาแล้วใส่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายทางเจ้าหน้าที่ทางลิฟต์บริษัทลิฟต์ก็ต้องเจาะข้างบนใหม่แล้วก็เดินเอาใหม่แล้วก็เอาลิฟต์ขึ้นทางข้างบนแล้วก็เพื่อที่จะใส่ลิฟต์ใหม่เข้าไปแต่ต้องใช้เวลาทำประมาณ2เดือนก็ขอบคุณพระเจ้าทำให้เราอาจจะทำให้หัวใจแข็งแรงมากขึ้นนะครับประการที่2เราจะเดากันถูกไหมครับกลัวคนส่วนมากที่กลัวก็คือกลัวโจรขึ้นบ้าน ใครเดาถูกบ้าง 26% นะครับชีวิตและทรัพย์สินเป็นสิ่งที่มีค่าคนเราก็ต้องกลัวที่มันจะถูกพรากไปจากเราเป็นธรรมดานะครับบางรายได้ยินแค่เสียงเคาะประตูก็ใจก็ตกลงไปอยู่ตาตุ่มแล้วกลัวนะครับแต่ว่ามากกว่านั้นนะครับในต่างประเทศเขาบอกว่าความกลัวโจรขโมยกลัวคนมาปล้นเป็น
คนที่เกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เพราะว่าบางคนเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ตัวคนเดียว อาจจะอยู่อพาร์ตเมนต์อะไรก็เกิดความกลัวขึ้นมาได้นะครับแล้วผู้หญิงที่อายุเยอะๆมักจะมองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่กำลังจะถูกเป็นเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อทั้งที่การที่โจรขโมยเข้าไปคนแก่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นแรกใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็กลัวนะครับอันนี้ก็เป็นประการที่2ประการที่3เราเดาถูกไหมครับประการที่3บอกว่ากลัวสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้ 23.6% เขาบอกว่าในทุกๆปีมีผู้เสียชีวิตจากสัตว์เลื้อยคลานประมาณ 100,000 รายนะครับและส่วนใหญ่เลยนะครับมาจากงูพิษเราขอบคุณพระเจ้านะครับประเทศไทยยังไม่ค่อยมีงูพิษมากเท่าไหร่นะครับแต่ต่างประเทศในประเทศที่เป็นทะเลทรายอะไรก็จะถูกงูพิษมากมายทีเดียวนะครับประการที่4นะครับที่กลัวเรากลัวอะไรเขาบอกว่ากลัวการพูดในที่สาธารณะ 20% นะครับคนต่างประเทศต่างชาติอาจจะกลัวเหมือนกันเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเขาไม่กล้าพูดในที่สาธารณะไม่กล้าพูดในคนอื่นๆนะครับชอบอยู่ตัวคนเดียวยิ่งตอนนี้นะครับในโลกโซเชียลของเรามีมากมายทีเดียวทุกอย่างก็คุยกับโทรศัพท์ได้นะครับส่งเป็น Facebook ส่งเป็นไลน์แล้วต่อไปพอไปเจอหน้ากันนะครับบางทีก็ไม่กล้าคุยอันนี้ก็เป็นความกลัวด้วยนะครับกลัวอันดับที่5เราเดาถูกไหมครับคือกลัวที่แคบ 19% บางทีคนที่ขึ้นอยู่ในลิฟต์นะครับอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่างก็เกิดความกลัวสุดท้ายก็คงจะเป็นกลัวเรื่องเกี่ยวกับมหาสมุทรและก็น้ำลึกอันนี้ 18% ที่กลัวกันเรารู้ไหมครับว่า1 ใน 5 คนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการจมน้ำ1 ใน 5 คนเคยมีประสบการณ์อาจจะไม่เสียชีวิตแต่บางคนจมน้ำก็เสียชีวิตเขาบอกว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเพียง50 เซนก็สามารถที่จะให้เด็กจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตได้เราดูเหมือนมันตื้นๆนะแต่ก็สามารถที่จะให้เด็กเสียชีวิตได้และผู้ใหญ่ล่ะจากสถิติที่ผ่านมาน้ำเพียง 1.5 เมตรก็ทำให้จมน้ำได้เหมือนกันนะครับสาวกของพระเยซูร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่ากลัวนะครับกลัวแล้วก็พระเยซูก็ได้ทรงให้ความช่วยเหลือแล้วก็ได้สั่งพายุให้สงบลงในเวลาชั่วพริบตาเดียวนี่เป็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูได้ทรงกระทำให้สาวกได้เห็นนะครับถ้าเรามีความกลัวเราต้องขอการช่วยเหลือจากพระองค์หลายครั้งเรากลัวในด้านการเงินการเศรษฐกิจเราเห็นว่าทุกอย่างนะครับเฮียหมูก็บอกนะครับเศรษฐกิจตอนนี้แย่มากๆนะครับทำงานแล้วก็กะว่าจะให้มีเงินมีทองใช้ประจำวันให้พอมันก็ยังไม่พอนะครับถ้าไม่พอทำไงให้เราร้องขอต่อองค์พระเยซูเจ้าของเรานะครับพระองค์จะประทานสิ่งต่างๆให้กับเราเมื่อเราร้องขอพระองค์พระเจ้าจะให้สติปัญญากับเราในการที่จะสามารถให้เราดำเนินชีวิตอยู่ได้และให้เรารู้จักที่จะมัธยัสถ์อดออมนะครับใช้เงินทองให้ถูกวิธีและต้องใช้ให้พอในแต่ละวันนะครับในแต่ละเดือนของเราด้วยมีหลายคนนะครับที่ใช้เงินทองเกินตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับทำงานได้เงินเดือนหนึ่ง 30,000เราก็คิดว่า 30,000 ก็เยอะแล้วนะครับถ้าแม่บ้านเดือนละ 10,000 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่ต้องผ่อนบ้านทุกอย่างเป็นราชาเงินผ่อนนะครับผ่อนรถผ่อนอะไรกันโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถมีรถก็ต้องมีค่าน้ำมันนะครับ 30,000 ไม่พอแล้วทำไงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินสุดท้ายก็ไม่พอที่จะจ่ายหนี้นะครับแล้วก็มีเกิดคดีการทวงหนี้กันอย่างมากมายทีเดียวผมอยากจะให้เราขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเราที่จะพิจารณาแล้วก็คิดว่าสิ่งไหนสำคัญในชีวิตของเราแล้วก็ใช้ให้พอผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเงินเราไม่พอใช้จ
จิตใจเรายังสุขสบายไหมครับไม่สุขสบายเงินเราไม่พอใช้เรามาโบสถ์เรามีเงินที่จะถวายให้กับพระเจ้าไหมไม่มีเงินเราไม่พอใช้เราต้องมาขอความช่วยเหลือจากคริสตจักรมีพอที่จะซัพพอร์ตเราหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะท้าทายของเรานะครับว่าให้เราใช้เงินให้ถูกต้องนะครับในชีวิตประจำวันผมอยู่ที่ออฟฟิศทำงานน้องๆก็อยู่ที่ออฟฟิศทำงานบางทีเราก็มองเห็นแล้วก็เศร้าใจพอสมควรน้องบางคนเงินเดือนแค่15,000นะครับแต่เมื่อไปทานข้าวข้างนอกทานข้าวตอนนี้เราก็รู้อยู่นะครับทานข้าว50 บาทบางทีก็ยังไม่ค่อยอิ่มนะยังต้องหิ้วกาแฟมาอีกหนึ่งแก้วกาแฟ1แก้วก็35 บาทหิ้วทุกวันนะครับเดือนหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็จ่ายวันละ35 บาทในขณะที่ผมเองก็ต้องอดออมนิดหน่อยผมก็ซื้อกาแฟมาขวดผมหิวผมก็เอากาแฟผมเนี่ย1 ช้อนชงน้ำกินได้เหมือนกันเขาก็บอกผมว่าอาจารย์กาแฟของเรามันไม่อร่อยเท่ากับเขาชง ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันไม่อร่อยยังไงนะครับถ้าเรากลัวด้านการใช้ชีวิตในสังคมเราจะทำยังไงขอพระเจ้าช่วยเรานะครับสิ่งแรกคือขอให้เรารักเพื่อนบ้านของเรารักพี่น้องของเรานะครับแม้กระทั่งผู้ร่วมงานที่ทำงานอยู่กับเราในสังคมไม่ใช่ว่าเรารักเขาแล้วโดยที่เอาเงินเอาทองไปให้เขาไม่ใช่นะครับก็คือการไม่เอารัดเอาเปรียบเขาทำงานซึ่งกันและกันนะครับเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะสามารถอยู่ในสังคมได้นะครับอีกประการหนึ่งความกลัวที่มนุษย์กลัวมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับความว้าเหวเราต้องขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าของเราพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราต้องไม่เกิดความว้าเหวตราบใดที่เราเกิดความว้าเหวเท่ากับเราไม่มีพระองค์อยู่ในชีวิตของเรานะครับถ้าเราเหงาเราว้าเหวพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อในพระเยซูพระเยซูสถิตอยู่กับเราเราจะไม่เกิดความกังวลในสิ่งเหล่านั้นนะครับชีวิตเราเคยเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีลูกมีหลานโตขึ้นมานะครับเราก็ไปไหนก็กินกัน4 คน8 คน9 คนไปนะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อลูกเราโตเราก็จะเหลือน้อยลงสุดท้ายเราก็เหลือ2 คน1 คนไหนไปเราก็เหลือ1 คนผมคุยกับภรรยานะครับว่าตอนนี้ลูกไม่ค่อยได้อยู่กับเราแล้วกินข้าวทีเราก็เหลือ2 คนไปไหนบางทีก็2 คนเท่านั้นนะครับบางครั้งมันก็ว้าเหวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคุณตาคุณยายที่อยู่คนเดียวล่ะเขาเป็นอย่างไรผมอยากจะให้เราคิดถึงเมื่อเรานะครับยังมีพ่อแม่ที่อายุยังแก่แล้วให้เรามีเวลาที่จะไปเยี่ยมท่านนะครับมีเวลาที่จะไปหาไปพูดคุยบางทีไปยิ้มให้คุยนิดหน่อยนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พอใจแล้วนะครับอย่าให้คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวอย่าให้เขาเกิดความว้าเหวอย่าให้เกิดความเหงานะครับมีฮอตช็อตฟิล์มอยู่อันหนึ่งที่พูดถึงเรื่องคนที่เคยมีครอบครัวใหญ่แล้วลูกหลานออกไปเขาจะอยู่ยังไงเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเราจะดูวิดีโอจากฮอตช็อตฟิล์มซึ่งสามารถชิงรางวัลออสการ์ปี 2018 นะครับเป็นสั้นๆอย่าคิดถึงแม่ตอนยามท้ออย่าคิดถึงพ่อเฉพาะยามเหงาพ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดเราจงคิดถึงพวกเขาตลอดเวลา
เป็นวัฒนธรรมคนจีนนะครับพ่อก็ต้องรีบไปทำงานไม่มีเพื่อนแล้วนะครับคิดว่าซาลาเปาคือเพื่อนทำให้คิดถึงเซเว่นนะมีวันหนึ่งนะครับเกิดมีแฟนขึ้นมาจบหรือยังอ๋อยังไม่จบนะครับกำลังบอกว่าถ้าลูกหลานลูกต้องไปแต่งงานต้องไปอยู่บ้านอื่นก็เหงาใช่ไหมเห็นหน้าพ่อเป็นลูกนี่คือภาพที่เราเห็นว่าลูกชายก็ควรจะมาเยี่ยมพ่อแม่บ้างนะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งไปนะครับก็เป็นวิดีโอที่น่าสนใจนะครับครับถ้าเกิดเรามีความกลัวว่าเราจะไม่ปลอดภัยเรื่องโจรขโมยเราก็ต้องพึ่งในพระเจ้าของเรานะครับให้เราเชื่อและก็ไว้วางใจในพระองค์ขอพระองค์ทรงปกปักรักษาสิ่งของเราซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังอย่างมากทีเดียวนะครับสิ่งของเราก็ไม่ควรเอาไปล่อตาล่อใจให้กับขโมยนะครับวันหนึ่งที่บ้านผมเองก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตากผ้าไว้นอกบ้านเพราะว่านอกบ้านก็มีแดดนะครับแล้วก็ตากที่ราวตากผ้าและครูเตียงภรรยาผมก็อยู่ในบ้านนะครับทำงานอยู่นะครับพอตอนช่วงสายๆ11 โมงเดินออกมาเก็บผ้าปรากฏว่าเสื้อหายไปตัวหนึ่งนะครับเป็นเสื้อหายไปตัวหนึ่งเป็นเสื้อของเฮียชาญเราก็กลัวนะครับว่าพ่อเฮียชาญมีเสื้อที่ใส่สำหรับทำงานเป็นเสื้อที่ดีหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเสื้อธรรมดาแล้วก็ต้องไปขอหน้าบ้านซึ่งเขามีวิดีโออยู่นะครับเป็นกล้องจับอยู่นะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นก็คือว่ามีคนหนึ่งก็เดินมาดูเสื้อผ้าดูเสร็จเขาก็หยิบเหมือนของเขาเลยหยิบแล้วก็เดินเข้าไปในซอยเสร็จแล้วเขาก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาแล้วก็กลับไปเหมือนหน้าตาเฉยเหมือนของตัวเองจริงๆเราก็รู้นะครับถ้าเราไปแจ้งความจับแต่ว่าเนื่องจากเสื้อนั้นก็เป็นเสื้อที่ใส่นอน
นะครับเป็นเสื้อยืดแขนยาวก็เลยก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าไปแจ้งตำรวจจับมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอีกพอสมควรแต่ว่าเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเรารู้ว่ามีนักโทษที่ถูกปล่อยออกจากเรือนจำเป็น 30,000-40,000 คนผมเชื่อว่าไม่ใช่บ้านผมบ้านเดียวนะครับบ้านพี่น้องก็มีหลายคนที่อาจจะเจอคดียาเสพติดอาจจะเจออะไรออกมาไม่รู้ทำอะไรของเราก็ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนเรานะครับเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อพระเยซูทรงตำหนิสาวกของพระองค์บอกว่าทำไมเจ้ามีความเชื่อน้อยเหลือเกินทั้งที่พระองค์อยู่กับเขาสาวกของพระองค์กลัวนะครับว่าตัวเองจะต้องจมน้ำตายแล้วก็ขอความช่วยเหลือในสภาพตอนนั้นนะครับสาวกของพระองค์อยู่ติดสนิทกับพระองค์แต่ในสภาพปัจจุบันเราอยู่ห่างไกลจาก 2,000 ปีที่ผ่านมาแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้วเรามีความเชื่อในพระองค์มากน้อยเพียงใดนะครับเรามีความเชื่อในพระองค์มากน้อยเพียงใดหลายครั้งเราขาดความเชื่อเราคิดว่าเราก็เชื่อในพระเจ้าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ได้ทรงสอนเรานะครับจนสุดท้ายศาสนาจักรก็ต้องประกาศหลักข้อเชื่อออกมานะครับว่าให้เราท่องให้ขึ้นใจเลยว่าเราเชื่ออะไรบ้างมีตอนที่2ที่ในหลักข้อเชื่อได้บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่พอนติยัสปิลาตปกครองทรงถูกตึงที่กางเขนแล้วมรณาทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณาในวันที่3ทรงคืนพระชนพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดจากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตายเราขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าให้เรามีความเชื่อในพระเยซูพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเยซูเป็นพระเจ้าที่สามารถช่วยเหลือเราได้และพระองค์จะกลับมาเป็นครั้งที่2เพื่อพิพากษามนุษย์เรานะครับเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้ามีอำนาจทุกอย่างแล้วในอดีตเป็นอย่างไรในปัจจุบันพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะครับพระเจ้าพร้อมที่จะให้เรามีชีวิตที่อยู่อย่างปลอดภัยสิ่งใดที่เราขาดสิ่งใดที่เราต้องการสิ่งใดที่เรากลัวให้เราอธิษฐานกับพระเจ้านะครับให้เรามีความเชื่อถ้าเราขาดความเชื่อขอพระเจ้าประทานความเชื่อมั่นให้เราติดสนิทอยู่กับพระองค์ตลอดเวลานะครับแล้วก็เราก็จะมีความชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปนะครับถ้าเรายังขาดความเชื่อว่าเรายังเชื่อมั่นในพระองค์มากน้อยแค่ไหนก้มลงอธิษฐานขอประทานความเชื่อให้กับเราและพระองค์จะทรงให้เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันและตลอดไปได้อย่างสมบูรณ์และมีความชื่นชมยินดีในพระองค์นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณโมทนาสรรเสริญพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาเจ้าขอบคุณสรรเสริญพระองค์สำหรับบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมาที่สาวกของพระองค์พยายามช่วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ต้องร้องขอการทรงนำจากพระองค์และพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์ช่วยเหลือเขาพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดทำการอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการในสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายขาดอยู่และขอพระองค์ทรงโปรดประทานความเชื่อและให้ข้าพระองค์เชื่อฟังพระองค์เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ตลอดไปขอบคุณโมทนาสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ